ผู้ใหญ่ดำเป็นผู้ใหญ่บ้านจอมอิทธิพลแห่งหมู่บ้านทับสองนางแถบจังหวัดภาคเหนือชายแดนไทยพม่าไม่ต้องบอกก็พอจะเดาออกได้ว่าฐานะของผู้ใหญ่ดำเป็นเช่นไรใช่แล้วฐานะของแกไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเข้าขั้นเศรษฐีบ้านนอกคนหนึ่งก็จะไม่ให้รวยมีฐานะได้อย่างไรในเมื่อผู้ใหญ่เล่นเอาทุกรายการทั้งนั้นไม่ว่ารุกที่ชาวบ้านคมคูให้ขายให้ในราคาถูกๆแล้วไปขายต่อแพงๆอีกทอดหนึ่งหรือไม่ก็ดูดทรายในคลองสาธารณะขายเพราะว่าแกทำธุรกิจรับจ้างถมที่อยู่ด้วยทั้งทรายทั้งดินแกเอาหมดแต่ว่าเอาของคนอื่นเอาของสาธารณะที่กำลังทำเงินให้แกยามเป็นร่ำเป็นสันตอนนี้ก็คือแอบลักลอบตัดไม้เถื่อนนั่นเองโดยทั้งหมดนั้นแกมอบหมายให้โมโลแฮลูกน้องชาวกะเหรี่ยงคนสนิทเป็นคนจัดการเรื่องราวในป่าเพราะว่าโมโลแฮนั้นมีความชำนาญในป่าบนดอยแถบดินที่อยู่แห่งนั้นส่วนสางคำเป็นลูกบ้านคนหนึ่งของผู้ใหญ่ดำสางคำเป็นหนุ่มใหญ่วัย39ย่าง40ผ่านการบวชเรียนมาแล้วตั้งแต่เด็กๆชาวบ้านเลยเรียกเขาว่าสางเพราะว่าสางคำนั้นเป็นลูกครึ่งไทยและไทยใหญ่ซึ่งคำว่าสางก็เป็นคำนำหน้าคล้ายๆกับคำว่าทิศหรือว่าคำว่าหลวงในภาษาใต้คำว่าสางก็คือสามเณรนั่นเองสางคำมีบ้านหลังย่อมๆอยู่ท้ายสุดของหมู่บ้านของเขาตั้งอยู่กลางไร่มันไร่ข้าวโพดสลับกันและก็มีไม้ยืนต้นหลากหลายที่ขึ้นอยู่กลางไร่ก่อนแล้วเนื่องจากว่าตอนที่บุกเบิกที่ทางพ่อของสางคำคือลุงจ๋ายได้เว้นไม้ใหญ่ๆเหลือไว้ไม่ตัดไม่โค่นจนหมดเช่นว่าต้นกระบอกต้นตะเคียนมักค่าเป็นต้นดังนั้นไร่ของเขาจึงดูร่มรื่นไม่แห้งแล้งและเฉพาะไม้ตะเคียนก็เหลืออยู่ร่วม20ต้นใหญ่ๆเลยทีเดียวและนับตั้งแต่ลุงจ๋ายได้ตายลงไปเมื่อปีที่แล้วสางคำก็ต้องรับบทหนักทำงานทุกอย่างในไร่เพียงคนเดียวไม่มีคนช่วยเพราะเขายังไม่มีเมียหลายคนในหมู่บ้านคิดว่าเขาอาจจะเป็นพวกเกย์เพราะว่าไม่เห็นข้องแวะกับสาวคนไหนแต่หลายคนก็บอกว่าเขาไม่ถูกใจสาวๆในหมู่บ้านมากกว่าด้วยว่าเนื่องจากเมื่อเรียนจบปวสจากในเมืองมาแล้วเขาก็ไม่มองใครอีกเลยข่าวว่าเขาอกหักจากสาวๆในเมืองมาว่ากันอย่างนั้นตะวันโรยแสงลงเรื่อยๆในขณะที่สางคำเดินแบกจอบกลับจากปลายไร่ของเขาซึ่งมันอยู่ลิบๆติดแนวป่าซึ่งเป็นดอยหลายลูกซ้อนกันเขาเดินอย่างสบายอารมณ์และผิวปากมาเรื่อยๆด้วยบทเพลงชาวดงอันเรื่องชื่อกลางดงพงป่าเขาลำนอไพรใกล้สังคมดินแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรีใครทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่เมื่อร้องมาถึงตรงนี้สางคำรู้สึกปวดเบาขึ้นมาอย่างกระทันหันก็แทบจะกลั้นไว้ไม่อยู่หนุ่มใหญ่วัยเฉียด40เดินตรงเข้าไปที่โคนต้นตะเคียนใหญ่ต้นหนึ่งแล้วรูดซิปจัดการปลดเปลื้องความอัดอั้นของปัสสาวะทันทีโล่งอกไปทีเขารำพึงพลางคิดว่าทำไมเวลาเดินมาถึงหมู่ตะเคียนนี้เขาปวดฉี่แทบจะทุกครั้งแต่ก็ต้องฉี่ใส่ต้นตะเคียนต้นเดิมทุกครั้งไปถ้านับแล้วก็ร่วม10-20 ครั้งเลยทีเดียวเขาเดินผ่านหมู่ตะเคียนไปโดยไม่ได้สังเกตว่าต้นตะเคียนต้นนั้นสั่นเกลียวกราวไปทั้งต้นทั้งที่ไม่มีลมพัดเลยคืนนั้นสางคำเข้านอนแต่หัวค่ำด้วยความเหนื่อยอ่อนจากงานพอค่อนดึก
เขาก็ฝันประหลาดสร้างคำฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุอานามราวๆ30ต้นๆเธอนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ใต้ต้นตะเคียนที่เขาเดินผ่านทุกวันในความฝันนั้นเขารำพึงว่าเอ๊ะนี่ใครที่ไหนมานั่งร้องไห้ในไร่ของเราเขาร้องถามไปอย่างห่วงใยและมีไมตรีว่าน้องสาวเป็นใครมาจากไหนทำไมมานั่งร้องไห้อยู่กลางป่ากลางไร่แบบนี้ล่ะและเมื่อหญิงสาวร่างอวบอัดผู้นั้นเงยหน้าขึ้นสางคำก็ต้องตกตะลึงเพราะว่าหญิงคนนั้นมีใบหน้าที่ช่างงดงามเหลือเกินประดุจว่าจุติมาจากแดนสวรรค์เขายืนตะลึงลานกลายเป็นใบ้ไปชั่วครู่จนหล่อนได้เอ่ยออกมาเขาเข้าไปแล้วพี่จ๋าเข้าไปแล้วอะไรของเธอหรือที่ว่าเขาไปแล้วน่ะสร้างคำจำได้ว่าเขาถามเธอไปแบบนั้นในความฝันผัวหนูเขาหนีไปแล้วเขาบอกว่าพี่ไล่เขาทุกวันเขาก็อยู่ไม่ได้เธอบอกเขาอย่างนั้นอะไรกันนี่พี่ไม่เข้าใจพี่ไม่เคยไล่ใครและก็ไม่ได้ออกไปไหนมานานนักแล้วนี่น้องสาวน้องเอาอะไรมาพูดนี่ต้องมีการเข้าใจผิดอะไรกันแน่เขากล่าวอย่างร้อนรนและงงก็การที่พี่ไปยืนฉี่ใส่เขาใกล้ๆต้นตะเคียนต้นนี้ไงล่ะสาวงามผมยาวผู้นั้นกล่าวยืนฉี่ใช่พี่ก็ยืนฉี่ตรงนี้เสมอแต่ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับสามีของน้องหรือเกี่ยวสิก็ใต้พื้นดินที่พี่ยืนฉี่น่ะสามีของหนูก็นอนอยู่ตรงนั้นเธอกล่าวเสียงเย็นเยือกและชี้มือไปยังใกล้ๆกับรากของต้นตะเคียนที่ยื่นยาวออกมาจากโคนต้นและเมื่อสางคำมองตามเขาก็มองเห็นโครงกระดูกของมนุษย์โครงหนึ่งนอนเหยียดยาวอยู่ณจุดนั้นมันฝังลึกจมลงไปใต้พื้นดินมีรากของต้นตะเคียนเลื้อยทับอยู่แทบจะคลุมทั้งร่างนั่นไงล่ะสามีของน้องเธอบอกเขานี่เธอคือสร้างคำขนลุกเกลียวแต่ถามออกไปพี่อย่าได้กลัวน้องเลยน้องไม่ทำอะไรพี่หรอกเพราะว่าบุญคุณของพี่แล้วก็บุญคุณของพ่อของพี่น่ะที่พี่ไม่ตัดไปโค่นพวกเรานั้นพวกเรารู้กันดีทุกต้นและพวกเราก็รักพี่ทุกตัวตนเธอบอกออกมาแต่ว่าผัวหนูก็แพ้อำนาจบารมีของพี่แพ้ฤทธิ์แพ้ทางก็ต้องหนีไปก็คงจะไปอยู่ในป่าลึกแล้วล่ะทีนี้น้องก็ไม่มีที่พึ่งอีกแล้วเธอบอกพร้อมเริ่มร้องไห้ไม่เป็นไรพี่รับผิดชอบน้องเองนะให้พี่ดูแลน้องได้ไหมเขาจำได้ว่าในความฝันไม่รู้ว่าผีซาตานตนใดได้ดลจิตดลใจให้เขาพูดไปแบบนั้นอย่างไร้สติและสตรีนางนั้นก็หยุดร้องไห้พร้อมกับโผเข้ามากอดเขาแน่นพรามพูดว่าพี่สัญญาเองแล้วนะว่าจะดูแลน้องเธอพูดและกลิ่นกายของเธอก็ช่างหอมกลุ่นรันจวนใจเหลือเกินจนเขาแทบจะทนไม่ไหวเขากอดรัดเธอและระดมจูบเธออย่างหนักหน่วงด้วยอำนาจดำกฤษณาและตกลงไปในบ่วงแห่งเสน่หาในชั่วข้ามคืนของในฝันคืนนั้นนั่นเองเช้าแล้วอากาศสลัวรางยังมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ด้วยหมอกหนาที่ลงจัดบนไหล่เขาเชิงดอยสามคำยังไม่ลุกจากที่นอนซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติเพราะธรรมดาแล้วเขาต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อทำกิจวัตรประจำวันและเตรียมตัวออกไปทำไร่แต่ว่าเช้านี้ก็รู้สึกอ่อนระหยโรยแรงเหมือนคนเสียเรี่ยวเสียแรงอย่างมากเขานอนทบทวนถึงความฝันที่แสนจะพิสดารและหวานชื่นอย่างงงๆและค่อยๆตกใจเมื่อลำดับเหตุการณ์ในความฝันอันพิสดารนั้นโอ้นี่
เราฝันไปหรือนี่หรือว่าเป็นความจริงเนี่ยมันดูเหมือนจริงมากๆเลยแต่ตอนนี้เราก็อ่อนเพลียจริงๆซะด้วยเขารำพึงในหัวอกพร้อมกับยันตัวลุกขึ้นจากที่นอนเตรียมตัวสู้ชีวิตในวันใหม่ต่อไปและก็เช่นเดิมพอตกค่ำสามคำก็นอนแล้วก็ฝันถึงนางตะเคียนไม้ต้นนั้นและก็ได้ร่วมอภิรมย์สมสู่กับเธอเช่นเดิมคราวนี้เธอบอกเขาว่าเธอชื่อจันทาและจริงๆแล้วเธอเป็นกึ่งเทพกึ่งพูดแต่ด้วยกรรมบางอย่างจึงทำให้เธอมีสภาพแบบนี้แต่เธอก็บอกว่าหากเธอหมั่นบำเพ็ญเพียรทำแต่กรรมดีไม่นานนักเธออาจจะมีภพภูมิที่ดีกว่าที่เป็นอยู่แบบนี้แต่ณเวลานี้เธอเองไม่อยากจะไปเกิดใหม่ที่ไหนอีกแล้วจะขออยู่ครองคู่กับสามคำตลอดไปภายในไร่แสนสุขเชิงดอยแห่งนี้เธอได้ฉอเลาะและบอกกับเขาแบบนั้นจากวันเป็นหลายวันและเป็นแรมเดือนแล้วที่บัดนี้สามคำก็ได้เมียเป็นนางตะเคียนไม้ไปโดยปริยายและตอนนี้เขาไม่ได้ฝันอีกแล้วเพราะว่าพอตกค่ำคืนจันทาจะมาหาเขาถึงเรือนแล้วก็อยู่ปรนนิบัติดูแลเขาจวบจนรุ่งสางถึงจะกลับไปยังต้นตะเคียนต้นใหญ่ของนางสามคำรู้สึกมีความสุขยิ่งกว่าได้สมบัติใหญ่ใดๆจันทาเมียรักของเขาช่างเอาอกเอาใจและดูแลเขาเป็นอย่างดีบ้านช่องห้องหอเขาไม่ต้องทำอะไรเลยทุกอย่างดูสะอาดตาเรียบร้อยประดุจมนต์เสกจนแม้แต่เพื่อนบ้านที่มาเยี่ยมเขาในตอนกลางวันต่างก็ออกปากชมว่าเขาจัดบ้านได้น่าอยู่สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยพวกเขาไม่รู้ความจริงและเวลาแห่งความสุขนั้นมันช่างสั้นนัก4 เดือนผ่านไปและตอนสายวันหนึ่งรถยนต์เก่าๆคันหนึ่งก็ได้แล่นมาจอดที่หน้าบ้านของสามคำซึ่งเป็นบ้านหลังสุดท้ายตั้งอยู่ท้ายบ้านและคนที่ขับมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าเป็นโมโรแฮมือขวาของผู้ใหญ่ดำนั่นเองสามคำเว้ยทำอะไรอยู่วะสามคำโมโรแฮตะโกนเรียกและสามคำเจ้าของบ้านก็ค่อยๆก้าวลงจากเรือนมาอย่างแปลกใจอ้าวโมโรแฮมีอะไรหรือถึงแวะมาหาข้าได้นั่งก่อนสิเขาเชื้อเชิญตามประษาชาวบ้านที่ดีโมโรแฮและเจดลูกน้องของเขาก้าวไปนั่งใต้ต้นมะขามหน้าบ้านตรงโต๊ะเก้าอี้เก่าๆพรางพูดว่านั่งตรงนี้ดีกว่าว่าสามคำข้ามีธุระเดียวเท่านั้นแหละมีธุระอะไรหรือเพื่อนสามคำถามโมโรแฮที่มีอายุอานามรุ่นราวคราวเดียวกับเขาก้าวเรื่องเลยนะสามคำคืออย่างนี้ผู้ใหญ่เจ้านายของข้าเขาบอกข้าให้มาบอกกับแกว่าที่ดินของแกน่ะที่ติดชายดอยตรงที่มีต้นตะเคียนใหญ่เยอะๆน่ะผู้ใหญ่เขาอยากจะได้เขาว่าเขาคุยกับพ่อของแกนานแล้วเรื่องนี้น่ะและพ่อของแกก็ไม่ได้ว่าอะไรทีนี้ตอนนี้พ่อของแกก็ตายไปแล้วเรื่องที่ดินที่ว่านั่นแกจะว่ายังไงเพราะผู้ใหญ่ก็ต้องการไม้ตะเคียนก็ต้องส่งให้ท่านอีกทีก็คือเจ้านายของผู้ใหญ่นั่นแหละโมโรแฮบอกพรางจ้องหน้าของสามคำเรื่องนี้ข้าไม่เห็นจะรู้มาก่อนเลยโมโรแฮพ่อของข้านะได้พูดรั่วตกลงอะไรไปแต่ว่าตอนนี้ข้าเป็นเจ้าของข้าบอกแกตรงนี้เลยว่าคงจะขายที่ดินตรงนั้นให้ผู้ใหญ่ไม่ได้หรอกนะแกคิดดูสิเพื่อนถ้าขายไปแล้วข้าจะเอาอะไรทำกินล่ะแค่ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ย่ำแย่เต็มทนอยู่แล้วแกนี่มันพูดจาไม่รู้เรื่องโยกโยเกินการก็ในเมื่อพ่อผู้ใหญ่ก็อยากจะได้แกก็ขายให้ไปสิที่บนดอยมีอยู่มากมาย
แกไปบุกเบิกถากถางเอาใหม่ก็ได้ แกไม่เข้าใจหรือสามคำโมโรแฮพูดข่มขู่ในน้ำเสียงข้าก็ไม่รู้ล่ะที่ดินข้าน่ะมีอยู่แล้วและต้นไม้นั่นก็อยู่กับข้ามานานในไร่ของข้าแล้วเรื่องอะไรที่ข้าจะต้องไปบุกเบิกที่ใหม่ให้เหนื่อยล่ะแกไม่รู้อะไรโมโรแฮการบุกเบิกที่ดินใหม่ๆไม่ใช่ของสนุกนะโว้ยเพื่อนกว่าจะเป็นที่เตียนโล่งมันเหนื่อยแสนสาหัสเลยทีเดียวสามคำพูดอย่างคนที่มีประสบการณ์ในการบุกเบิกที่ดินทำกินตกลงว่าแกจะขายหรือว่าไม่ขายฮะสามคำถ้าขายแกก็ได้เงินใช้สบายแล้วก็ยังอยู่แต่ถ้าไม่ขายผู้ใหญ่ดำน่ะเขาสั่งมาว่าให้ส่งแกไปนอนเฝ้ารากตะเคียนนั่นโมโรแฮพูดอย่างเดือดดาลแต่ล้วงมือไปแตะที่ข้างๆเอวคล้ายจะหยิบปืนหรืออะไรสักอย่างที่พกมาและเจดลูกน้องของเขาก็ลุกขึ้นยืนคุมเชิงด้านหลังทันทีแกไม่ต้องมาขู่ข้าโมโรแฮข้ารู้จักแกดีแกมันก็แค่ไอ้ลูกกระจอกของไอ้ผู้ชายระยำนั่นข้าจะบอกแกรู้นะว่าในหมู่บ้านนี้นะไม่มีใครก็ชอบเจ้านายของแกดอกที่พวกเขายอมกันก็เพราะพวกแกมันใช้อำนาจเถื่อนทุยสร้างคำพูดอย่างเหลืออดและหมดสิ้นความกลัวแกเอาเข้าไปเอาละข้าจะถามแกคำสุดท้ายสามคำในฐานะเพื่อนเก่าเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแกจะขายหรือไม่ขายสามคำข้าบอกแกหลายครั้งแล้วก็ยืนยันคำเดิมข้าไม่ขายสิ้นคำว่าไม่ขายโมโรแฮส่งสัญญาณให้เจดที่ยืนอยู่ข้างหลังของสามคำทันทีเสียงระเบิด3 นัดซ้อนๆดังขึ้นกลางบ้านป่าหลังน้อยนั่นและนั่นก็เป็นการจบชีวิตของหนุ่มใหญ่ที่ใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่ายและกำลังมีความรักอันหวานชื่นกับนางตะเคียนไม้นามว่าจันทาและเมื่อสิ้นเสียงปืนนัดสุดท้ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ของสามคำก็ได้ปลิดปลิวออกจากร่างและออกเดินทางสู่สัมปรายภพทันทีค่ำวันนั้นเมื่อจันทาตะเคียนไม้ได้มาหาผัวรักที่กระท่อมจึงพบแต่ความเงียบเหงาและวังเวงยังเหลือคราบเลือดกองโตที่หลงเหลืออยู่เพราะว่าร่างของสามคำเพื่อนบ้านได้นำไปทำพิธีอยู่ที่วัดแล้วจากการที่ได้ยินเสียงปืนพวกเขาเลยขึ้นมาดูและหลายคนก็พอจะรู้สาเหตุการตายแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกไปด้วยอำนาจลูกปืนของผู้ใหญ่จอมอิทธิพลและเมื่อจันทาได้ส่งพลังตรวจดูเธอก็ได้รู้ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสางคำสามีของนางทั้งหมดในทันทีและนั่นมันก็เป็นการเริ่มต้นแห่งความโกรธแค้นและอาฆาตพยาบาทของวิญญาณนางตะเคียนที่เดิมทีตั้งมั่นจมอยู่ในศีลในธรรมแต่ว่าบัดนี้กลับต้องมาเริ่มต้นกระทำในสิ่งอันอาจจะทำให้ชีวิตของนางต้องจมดิ่งลงสู่อบายภูมิในที่สุดงานศพของสามคำได้ผ่านไปได้3 วันอย่างเงียบๆโดยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆเกิดขึ้นและผู้ใหญ่ดำกับสมุนคนสนิทก็คือโมโรแฮต่างก็คิดเช่นนั้นก็คือมันย่อมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าสามคำเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้มีสมัครพรรคพวกอะไรเอาเลยโมโรแฮคืนนี้พวกแกกินเต็มที่เลยนะข้าเลี้ยงแกเป็นรางวัลพิเศษที่ทำงานสำเร็จง่ายๆอ้าวเจดมาสิเจดเข้ามานั่งเลยเสียงผู้ใหญ่ดำพูดกับลูกน้องคนสนิทที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในตัวเมืองคนทั้งหมดได้เข้ามาเที่ยวสังสรรค์และปรึกษางานกันที่ร้านนี้เสมอเป็นการผ่อนคลายและผู้ใหญ่ดำ
ก็มีของกำนันมาฝากท่านผู้ใหญ่ในเมืองที่เป็นแบ็คให้อยู่เสมอเมื่อเสร็จภารกิจก็เลยพาลูกน้องมาผ่อนคลายกับน้องๆที่นี่พวกแกกินกันแล้วก็มีความสุขกับน้องๆที่นี้ได้เต็มที่เลยนะแต่ว่าห้ามค้างคืนนะจะต้องกลับหมู่บ้านก่อนสว่างพรุ่งนี้ข้ามีงานให้ทำแต่เช้าอย่าลืมนะโว้ยสั่งเสร็จผู้ใหญ่ดำก็กลับออกมาก่อนเพื่อที่จะไปที่บ้านเมียน้อยที่อยู่ในตัวเมืองไม่ห่างจากร้านคาราโอเกะมากนักโดยที่เมียหลวงของแกไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเลยว่าผัวรักของตัวเองมีเมียอีกคนอยู่ในเมืองผู้ใหญ่ดำที่กลืมเหล้าเข้าไปกำลังได้ที่ขับรถไปจอดที่โรงรถบ้านเมียน้อยอย่างคลึ้มอกคลึ้มใจไฟที่โรงรถเปิดสว่างอย่างปกติแต่ที่ผิดปกติก็คือนวลจันทร์เมียสาวของแกกลับไม่ออกมารอรับหน้าบ้านเหมือนทุกๆครั้งนวลจันทร์เป็นอะไรนะไม่เห็นออกมาหรือว่ากำลังอาบน้ำรอเราอยู่ผู้ใหญ่คิดพลางยิ้มน้อยๆก่อนจะก้าวลงจากรถคันงามที่เพิ่งถอยมาได้ไม่ถึงเดือนแต่รถคันนี้เขาตั้งใจนำมาเซอร์ไพรส์ให้กับนวลจันทร์เป็นของขวัญวันเกิดของเธอในวันพรุ่งนี้นวลผู้ใหญ่ดำส่งเสียงเรียกภรรยาน้อยสุดที่รักพลางหมุนลูกบิดประตูประตูไม่ได้ล็อกนี่นะทำไมนวลจันทร์สะเพร่าจังไม่ล็อกประตูหรือว่าตั้งใจเซอร์ไพรส์เราเขาคิดพลางเดินเข้าไปภายในเรือนอย่างคุ้นเคยและก็เห็นนวลจันทร์ยืนตะคุ่มอยู่หลังบ้านในความสลัวรามของแสงไฟที่เปิดไว้เพียงดวงเดียวนวลจันทร์อยู่ในชุดนอนอันบางเบาเผยให้เห็นเรือนร่างอันสวยงามและกระชับของเธอดูเหมือนในมือของเธอจะถือแก้วไวน์หรืออะไรบางอย่างอ้าวทำไมมายืนอยู่เงียบๆตรงนี้ล่ะนวลจันทร์เรียกก็ไม่ขานผู้ใหญ่ดำพูดขึ้นแต่ตรงเข้าไปสวมกอดนวลจันทร์ทางด้านหลังอย่างคุ้นเคยแต่ทำไมวันนี้กลิ่นตัวของเธอมันแปลกๆสาบสางยังไงพิกลผู้ใหญ่ดำคิดและทันใดนั่นเองเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความพยาบาทก็ดังขึ้นพร้อมกับร่างที่กำลังสวมกอดอยู่นั้นก็ได้หันมาและจับมือของผู้ใหญ่ดำไว้แน่นข้าไม่ใช่เมียของแกข้าเป็นเมียสร้างคำแกคงจำได้สร้างคำคนที่แกเพิ่งสั่งฆ่ายังไงล่ะอะไรกันนี่นวลจันทร์เธอเป็นบ้าไปหรือเปล่านี่ข้าไม่ใช่นวลจันทร์ข้าจันทาอยู่ในไร่ของสร้างคำข้าอยู่ในต้นตะเคียนที่แกอยากจะได้ยังไงล่ะทีนี้แกรู้หรือยังว่าสร้างคำไม่ได้สิ้นใจไหมตอกอย่างที่แกคิดอย่างน้อยเขาก็มีค่าอยู่และข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะเอาแกไปเป็นทาสรับใช้ของข้าเวลาของแกหมดแล้วไอ้คนชั่วแกน่ะอยากจะได้ทุกอย่างของคนอื่นทีนี้แกรู้หรือยังว่าเวลาแกตายน่ะแม้แต่เสื้อผ้าที่ห่อหุ้มกายแกอยู่แกก็เอาไปไม่ได้นับภาษาอะไรกับที่ดินที่แกอยากจะได้อย่าข้ากลัวแล้วผู้ใหญ่ดำร้องออกมาอย่างตกใจสุดขีดและพยายามสลัดมือให้หลุดจากการก่อกลุ่มของผีนางตะเคียนที่ซึ่งบัดนี้ได้เปลี่ยนสภาพจากนวลจันทร์มามีใบหน้าที่ค่อยๆเน่าเฟะทีละน้อยและก็ส่งกลิ่นเหม็นหน้าสะเอียนอย่าปล่อยข้าแกอยากจะได้อะไรข้าจะให้แกทุกอย่างข้าจะทำบุญใหญ่ให้แกแล้วก็อุทิศให้แกล้วนๆเลยและโปรดปล่อยข้าไปเถอะเสียงผู้ใหญ่ดำรับร้องเสียงแหบโหยและอาการของเขาเหมือนจะช็อกและสลบไปได้ทุกนาทีในตอนนั้น
แกพูดเองนะว่าถ้าข้าอยากจะได้อะไรแกจะให้ข้าทุกอย่างใช่ใช่ข้าจะให้ทุกอย่างขอเพียงปล่อยข้าไปเถอะข้าผิดไปแล้วผู้ใหญ่ดำอ่อนวอนยังหมดลายหมดสภาพถ้าอย่างนั้นก็จงมาเป็นผัวข้าและทำให้ข้ามีความสุขเดี๋ยวนี้เร็วสิก็นี่เป็นดวงใจร่างของตัวแกไม่ใช่หรือจงมาปรนนิบัติข้าและก็เป็นผัวข้าเดี๋ยวนี้ถ้าแกไม่ทำแกตายพูดจบนางตะเคียนไม้ก็ยื่นมือมาบีบคอของผู้ใหญ่ดำทันทีอย่ายอมข้าทำข้าจะเป็นผัวแกพูดจบผู้ใหญ่ก็กลืนเหล้าเข้าไปจนได้ที่ก็ตัดสินใจทำตามที่ผีแม่ไม้นั่นสั่งขอพยายามอย่างที่สุดในการปฏิบัติการกิจนี้ให้สำเร็จรุ่งเรืองตามคำสั่งของนางผีผู้เครียดแค้นและด้วยการที่นางอยู่ในร่างของดวงจันทร์ทำให้ผู้ใหญ่ดำพอที่จะทำหน้าที่นี้ได้ในที่สุดแต่อนิจจานั่นเป็นการทำหน้าที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตอันชั่วร้ายของเขาเพราะว่าพอเสร็จกิจร่างของเขาก็ขาดใจตายลงคาร่างของนวลจันทร์ที่ได้สิ้นลมไปก่อนหน้านี้นานแล้วอย่างทรมานและผู้ใหญ่ดำก็ได้ตายลงอย่างทรมานเช่นกันเพราะโดนสั่งให้ทำหน้าที่โดยไม่ได้หยุดพักเลยจนขาดใจตายจบชีวิตอันชั่วร้ายของเขาลงอย่างง่ายๆและน่าอดสูใจฝ่ายโมโลแฮและพวกตอนนี้กำลังเมาได้ที่และสนุกสนานสวนเสเฮฮาหยอกล้อกับสาวๆบริการในที่นั้นโดยไม่รู้เลยว่าลูกพี่ของตัวเองคือผู้ใหญ่ดำนั้นวิญญาณได้ลอยละล่องสู่ขุมนรกอเวจีแล้วพวกมันเมากันอย่างหัวราน้ำและเจดลูกน้องของโมโรแฮก็กำลังขึ้นห้องอยู่กับน้องๆอย่างเมามันและกว่าพวกมันจะพากันออกจากร้านก็ล่วงเข้าตี 2กว่ารถมอไซค์2คันพร้อมด้วยคน4คนก็คือโมโรแฮและเจดและสมุนอีก2ขับออกจากร้านคาราโอเกะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านอย่างรวดเร็วท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบเชียบและหนาวเหน็บของเดือนมกราคมและขณะที่กำลังทำความเร็วกันอยู่นั่นแสงจากรถมอเตอร์ไซค์ที่สาดส่องไปเบื้องหน้าก็ส่องให้เห็นร่างของผู้หญิงสาวดังหนึ่งกำลังวิ่งกระซึกกระเซิงอยู่บนไหล่ทางเสื้อผ้าของหล่อนขาดวิ่นเผยให้เห็นร่างหันเต่งตึงอวบอิ่มและผิวที่ขาวเหมือนกับหยวกช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงเธอตะโกนร้องแล้วก็โบกมือมาที่รถ2คันที่กำลังชะลอและจอดลงตรงหน้าของเธอมีอะไรหรือน้องสาววิ่งหนีอะไรมามีอะไรให้พี่ช่วยเหลือก็บอกได้นะพี่โมโรแฮใครๆก็รู้จักหากใครมันรังแกน้องบอกพี่มาเลยพี่จัดการให้ฮ่าโมโรแฮพูดอย่างขนองปากด้วยฤทธิ์น้ำเบาและมองหญิงสาวผู้นั้นอย่างหื่นกระหายและลูกน้องคนอื่นๆก็มองเธออย่างหื่นกระหายเช่นเดียวกันช่วยด้วยค่ะฉันถูกพ่อเลี้ยงปลุกปล้ำแต่ฉันดิ้นหนีรอดมาได้ก็เลยวิ่งออกมาจากบ้านและตอนนี้มันคงตามใกล้จะมาถึงแล้วล่ะช่วยพาฉันออกไปจากที่ตรงนี้ทีเถอะค่ะหญิงสาวผู้นั้นขอร้องเสียงเครือหน้าสงสารไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปจากตรงนี้หรอกพี่โมโรแฮอยู่ตรงนี้แล้วแต่พร้อมที่จะช่วยน้องใช่ไหมพวกเราใช่แล้วลูกพี่เสียงลูกน้องจอมหื่นขานรับอย่าเลยค่ะหนูไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายไปกว่านี้ช่วยพาหนูออกไปจากตรงนี้ทีไปไหนก็ได้ค่ะหนูกลัวเธอพูดและเริ่มสะอื้นพัก
อกกระเพื่อมขึ้นลงและมันก็อยู่ในสายตาของเจดและโมโลแฮเอาละก็ตามใจถ้าเธอต้องการอย่างนั้นน่ะว่าแต่ว่าเธอชื่ออะไรหรือโมโลแฮถามหนูชื่อจันทาค่ะจันทาหรือรูปก็งามก็เพราะจริงๆเอาละถ้างั้นก็มาขึ้นมอไซค์เลยเธอนั่งตรงกลางนะมันสั่งและเมื่อจันทาขึ้นมานั่งรถสองคันนั้นก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและจุดหมายปลายทางก็คือบ้านร้างที่อยู่ห่างจากที่นี่ราวๆ4-5 กิโลที่พวกมันเคยผ่านและเห็นจนเจนตามันเป็นบ้านที่ตั้งอยู่ใกล้ถนนแต่ว่ามีหมู่ไม้ขึ้นบดบังสายตาด้านนอกและคนที่ผ่านประจำเท่านั้นถึงจะรู้จักและคุ้นเคยมอเตอร์ไซค์2 คันจอดระดับเครื่องหน้าบ้านร้างนั่นพวกมันลงจากรถแล้วก็บอกกับจันทาเข้าไปข้างในเอาละจันทาคนสวยเข้าไปหลบในบ้านก่อนแล้วพอสว่างพี่จะพาไปส่งที่บ้านเองโมโลแฮบอกแต่จันทาก็ไม่ได้พูดอะไรหลอนเดินเข้าไปในบ้านอย่างว่าง่ายและเจก็เดินตามเข้าไปติดเป็นของพี่เธอจันทาเธอน่ารักเหลือเกินพี่อดใจไม่ไหวแล้วพูดจบเจก็โผล่เข้ากอดรัดร่างนั้นอย่างมอมันและหื่นกระหายและฉีกกระชากเสื้อผ้าของเธออย่างรวดเร็วเสียงดังควาดเมื่อเสื้อของเธอถูกฉีกและกระชากออกและปทุมทันอันเต่งตึงก็ล้นทะลักออกมานอกบราเซียทันทีโอ้เจดครางออกมาและก่อนที่เขาจะได้ทันทำอะไรไปมากกว่านี้เจดก็ถูกดึงกระชากออกมาจากด้านหลังแล้วก็ถูกตบฉาดเข้าที่ท้ายทอยโอ้ยอะไรกันวะเขาสะบัดรางหันไปมองและโมโลแฮนั่นเองที่เป็นคนตบเขาโมโลแฮพูดว่าไอ้เจ๊มึงกล้ามากนะที่จะตัดหน้ากูมันต้องกูก่อนโว้ยของเกรดดีๆแบบนี้นะกูเสร็จแล้วพวกมึงถึงก่อแบ่งกันฮะโมโลแฮพูดด้วยฤทธิ์น้ำเมาและคืนกระหายอย่างไม่ปิดบังอะไรวะอะไรก็มึงก่อนกูสุดจะทนแล้วนะโว้ยเจดระเบิดคำพูดออกมาพร้อมกระชากมีดที่เหน็บอยู่ที่เอวออกมาทันทีพร้อมกับแทงเข้าไปที่โมโลแฮที่กำลังเผลอตัวโมโลแฮเอี้ยวตัวหลบตามสัญชาตญาณแต่ถึงกระนั้นคมมีดก็แทงถากเข้าที่แถบชายโครงของเขาเลือดสดๆสาดกระจายออกมาทันทีโอ้ยเสียงร้องรั่นอย่างเจ็บปวดดังออกจากปากของมันและพร้อมกันนั้นชายเสื้อของโมแฮก็ถูกตะลุกออกพร้อมกับปืนที่เหน็บอยู่ก็ถูกกระชากออกมาพร้อมกับเหนี่ยวไกทันทีร่างของเจดถูกกระสุนเข้าที่ช่วงโคนขาเต็มเพราะว่าเขากระโดดหลบเลยรอดจากจุดตายมาได้แต่เขาไม่สามารถจะวิ่งหนีไปได้อีกแล้วเมื่อขาข้างนั้นใช้การไม่ได้อีกต่อไปเจดล้มลงกลิ้งเกลือกและร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสในขณะที่ลูกน้องอีก2 คนต่างก็อยู่ในภาวะที่ตกตะลึงไม่กล้าขยับตัวช่วยด้วยช่วยข้าด้วยเจดร้องออกมาและหวังให้2 คนนั่นช่วยไม่ต้องช่วยมันถ้าไม่งั้นพวกมึงตายเสียงโมโลแฮดังขึ้นอย่างโกรธแค้นเขาเอามือกุมชายโครงที่เลือดกำลังทะลักออกมาเรื่อยๆและความหืนกระหายของเขาก็ได้หายไปหมดแล้วมีแต่ความเจ็บปวดเข้ามาแทนและฉับพลันจันทาที่อยู่ในสภาพเกือบเปลือยก็แผดเสียงหัวเราะออกมาอย่างไม่มีปีไม่มีกลุยพวกแกพาข้ามาที่นี่
นึกว่าข้าไม่รู้หรือว่าพามาทำอะไร เอาละจงเข้ามาทีละคน หรือพร้อมๆกันก็ได้ มาเป็นผัวข้ามาเป็นผัวข้า เสียงนั่นแหบเครือและโหยหวนแต่ร่างก็ค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้นจนหัวชนกับหลังคาบ้านผีหลอกผีหลอกลูกน้อง2 คนร้องลั่นแล้ววิ่งหนีออกจากบ้านร้างอย่างขวัญบินพร้อมกับร้องโวยวายไปตลอดทางผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วยในขณะที่โมโรแฮกับเจดกลับไม่สามารถวิ่งหนีออกไปได้เพราะบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่พวกแกฆ่าผัวข้าพวกแกฆ่าผัวข้าใครฆ่าผัวแกแล้วผัวแกเป็นใครโมโรแฮแข็งใจถามขึ้นอย่างสงสัยสางคำเป็นผัวข้าและข้าก็คือนางตะเคียนในสวนเชิงดอยของเขาเรามีความสุขรักกันมาแต่พวกแกมาพรากมาทำลายความสุขของพวกเราทั้งที่สางคำผัวข้าไม่เคยไปเบียดเบียนพวกแกเลยก็ถ้าอย่างนั้นพวกแก2 ตัวก็จงไปอยู่กับไอ้ผู้ใหญ่ดำในนรกซะเถิดฮะนี่หมายความว่าเธอได้ฆ่าผู้ใหญ่แล้วหรือโมโรแฮถามแต่จันทาก็ไม่ได้ตอบแต่กลับเพื่อมือมากระชากร่างของโมโรแฮและเจดให้มากองอยู่รวมกันโอ้ยอย่าทำข้า2 คนร้องอย่างเจ็บปวดแสนสาหัสพวกแกจงรีบหนีออกไปให้พ้นข้าอย่าให้ข้าตามทันแล้วข้าจะไว้ชีวิตพวกแกผีตะเคียนจันทากล่าวและยังไม่ทันขาดคำทั้งคู่ก็รีบกระโจนออกจากบ้านร้างนั่นทันทีโดยโมโรแฮนั้นยังพอวิ่งไปได้อย่างทรมานเพราะเจ็บตรงชายโครงยิ่งวิ่งก็ยิ่งเจ็บและเลือดก็ทะลักออกมาเรื่อยๆแต่ว่าเจดนั้นเขาวิ่งไม่ได้เขาคลานกระเถิบหนีออกไปอย่างทรมานและเจ็บปวดโดยมีนางตะเคียนม่ายเดินตามออกมาอย่างช้าๆและนั่นยิ่งทำให้เจดและโมโรแฮต้องเร่งการหลบหนีให้ไวขึ้นจนในที่สุดทั้งคู่ก็สุดจะทนทานโมโรแฮระเบิดกระสุนปืนเข้าใส่ผีนางตะเคียนอย่างหูดับไหม้จนลูกกระสุนหมดแล้วก็พบว่าผลได้ยิงเข้าใส่เจดที่คลานอยู่อย่างเต็มเสียงหัวเราะของผีแม่ไม้ดังขึ้นและนั่นมันทำให้โมโรแฮกลัวจนถึงขีดสุดเขารวบรวมกำลังที่มีออกวิ่งอย่างสุดแรงเกิดไปข้างหน้าเขาวิ่งและวิ่งอย่างเรื่อยๆจนในที่สุดเสียงรถที่วิ่งบนถนนใหญ่ก็ดังขึ้นเมื่อได้ชนเข้ากับร่างของชายผู้หนึ่งที่วิ่งออกมาจากราวป่าและตัดหน้ารถอย่างกระทันหันร่างนั้นกระเด็นลอยขึ้นไปบนอากาศและตกลงมาหน้ารถพอดิบพอดีโอ้แย่แล้วเราชนคนตายหรือเปล่ารีบไปดูเสียงคนขับรถพูดกับภรรยาและเพื่อนๆที่นั่งมาด้วยกันและรีบลงไปดูทันที3 เดือนผ่านไปร่างที่พิกลพิการร่างหนึ่งก็ถูกอุ้มลงจากรถพยาบาลที่นำตัวเขามาส่งยังหมู่บ้านแต่ร่างนั้นก็คือโมโรแฮนั่นเองโมโรแฮบัดนี้รอดตายมาได้ก็คงไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไรแต่คงเป็นเพราะนางตะเคียนไม่อยากจะฆ่าเขาให้ตายเร็วเกินไป
ก็เลยปล่อยให้ทรมานแบบนี้ ในสภาพที่ขาหักทั้งสองข้างและก็โดนตัดขาข้างหนึ่งและตาของเขาก็บอดข้างหนึ่ง และเขาก็เดินไม่ได้ตลอดชีวิต มิหนำซ้ำยังพูดจาไม่ได้อีกแล้ว จากการที่โดนรถชนเข้าเต็มๆเขาต้องมีชีวิตที่อยู่ก็เหมือนตายเพราะมันเต็มไปด้วยความทุกข์และทรมานที่เขาเองก็รู้ว่า ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาได้ทำกรรมชั่วอะไรไว้อย่างมากมาย และสุดท้ายก็ต้องมาชดใช้กรรมในชาตินี้กรรมที่ร่วมกันก่อกับผู้ใหญ่ดำและเจดอย่างที่พระท่านว่าทำกรรมเช่นไรไว้ย่อมได้รับผลเช่นนั้นนั่นเองจบบริบูรณ์ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับหากพอที่จะสร้างความสุขสร้างความบันเทิงและเสริมด้วยความรู้ให้กับท่านได้บ้างแล้วโปรดช่วยกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องได้ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาได้รับใช้ท่านอีกต่อไปช่องนี้เป็นช่องใหม่หากมีข้อผิดพลาดใดๆแอดมินขอน้อมรับไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโปรดคอยติดตามตอนต่อไปกับความบันเทิงเรื่องใหม่นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ